ทุกคนใส่ถุงหน้ากากให้เรียบร้อยนะดูดิใส่หน้ากากกันเร็วใส่หน้ากากเพื่อนเขาก็ตกไปในเรือการตกน้ำใช่เป็นที่มันเป็นประเภทเรืออะไรเรือไฟเบอร์อ๋อมันเป็นเรือประมงใช่ไหมมีปอแล้วก็มีตะเกียงใช่มีหมดท่านกำนันตำบลแสมสารกิ่งกาชาติอำเภอสัตหีบสารวัตรกำนันนะคะได้รับรายงานว่าทางเมื่อคืนเกิดภัยพิบัตินะคะเกิดสาธารณภัยขึ้นในพื้นที่อำเภอสัตหีบโดยเฉพาะตำบลแสมสารเนี่ยมีในส่วนของเรือจมมีต้นไม้ทับบ้านพังวันนี้ทางส่วนราชการต่างๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยลงมาตรวจสอบพื้นที่นะคะก็มาให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนต่อไปนะคะในส่วนท่านประมงนะคะเรือจมทั้งหมด11ลำแล้วก็เสียหายหลัก4ลำท่านในส่วนความช่วยเหลือของกรมประมงนี้สามารถช่วยเหลืออะไรได้บ้างคะก็จะไม่เข้าหลักเกณฑ์ตามระเบียบกรมประมงนะครับอันนี้ก็ต้องใช้ระเบียบของทางอำเภอหรือว่าจังหวัดนะครับที่ประกาศเป็นภัยพิบัติที่จะช่วยเหลือนะครับนี่ก็จะไม่เข้าเกณฑ์ตามกรมประมงจากการจมของเรือเนี่ยจมโดยภัยธรรมชาติไม่ได้กระทำมาหากินนะคะก็จะต้องให้ทางอบต.แสมสารรายงานสารภัยขึ้นไปนะคะทางอำเภอแล้วก็รายงานผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อทำประกาศเป็นภัยพิบัติโดยหนักหนุนงบประมาณของทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเข้ามาช่วยเหลืออีกทางหนึ่งนะคะในส่วนของการกิ่งกาชาติอำเภอสัตหีบก็วันนี้นะคะท่านรองนายกกิ่งกาชาติพร้อมด้วยคณะกรรมการก็ลงในสำรวจบ้านพักของกลุ่มประมงพื้นบ้านนะคะทราบว่าเสียหายที่ตรงนี้4 หลังนะคะเดี๋ยวในส่วนของกิ่งกาชาติก็รวบรวมเป็นข้อมูลนะคะแล้วก็สำรวจบ้านที่พังอยู่ข้างบนด้วยอีกก็จะมาช่วยเหลือในโอกาสต่อไปค่ะยาเบื้องต้นนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ขอเป็นขั้นตอนการสำรวจก่อนนะในส่วนของเบื้องต้นในวันนี้เราจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ลงเทียบเดียวนะคะท่านกำนันมีอะไรเพิ่มเติมถ่ายรูปกันก่อนเนี่ยต้นมาแล้ว